สวัสดีครับวันนี้ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับผมมาติดปั๊มน้ำบาดาลนะครับที่อำเภอหนองหินนะครับ2 แผงนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูปั๊มนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับผมเป็นชุดเก่านะครับแต่ว่ามาเปลี่ยนชุดใหม่ปั๊มเคยลงไปแล้วนะครับโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับนี่นะครับผมอันนี้น้ำก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับเอาไปดูสลับวาล์วไปใส่โอ่งดูนะครับผมก่อนปั๊มไม่ขึ้นเลยปั๊มเสียนะครับติดนานแล้วนะครับนี่นะครับผมอันนี้เป็นตู้เก่านะครับเดินไว้ผมมาแก้ใหม่ให้หมดเลยนะครับนี่ครับผมน้ำก็จะประมาณนี้ครับผมธรรมดานะครับลึก40 เมตรนะครับผมนี่นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้0807281044นะครับผมวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ